5, 4, 3, 2, 1.เมื่อวันที่ 29 สิงหาคม 2557 เวลา 15:09 น.นายพดุงบรรจงศิลป์รองผู้ว่าการ PEA สายจำหน่ายและบริการภาค 4 ได้เดินทางมาเป็นประธานโครงการมอบเรือประมงพื้นบ้านที่ PEA ได้ดำเนินการติดตั้งหลอด LED และอุปกรณ์ไฟฟ้าจำนวน 100 ลำงบประมาณ 1,320,000 บาทมีว่าที่ร้อยตรีสมโพธิ์สุวรรณรัตน์รองผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีให้การต้อนรับพร้อมด้วยนายพงศักดิ์สิทธิพงศ์ผู้อำนวยการเขต PEA S3 ยะลาสืบเนื่องจากโครงการติดตั้งหลอด LED ให้เรือประมงพื้นบ้านเป็นกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ 12 สิงหาคม 2557 ในพิธีเปิดโครงการมีหัวหน้าส่วนราชการพ่อค้าประชาชนตลอดจนครอบครัวพี่น้องเรือประมงพื้นบ้านร่วมงานกว่า 400 คนภายใต้ชื่อโครงการบ้านปลา PEA เรือประมงพื้นบ้าน LED ณ ท่าเทียบเรือศูนย์บริหารจัดการประมงทะเลปัตตานี
ขอบคุณการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคที่มอบของให้ในวันนี้ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณการไฟฟ้าที่มอบอุปกรณ์ LED ให้ประชาชนครับขอบคุณครับแต่ละครั้งที่เราออกไปประมาณต่อลำเฉพาะค่าน้ำมันเชื้อเพลิงก็500แต่หลังจากที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคได้มาสนับสนุนมาหมื่นนะคะคิดดูว่าชาวบ้านนี้จะตื้นตันใจมากแค่ไหนอะค่ะแล้วก็ทุกๆคนก็พูดกันเป็นเสียงเดียวกันว่าขอบคุณอย่างยิ่งด้วยน้ำใจจริงค่ะภูมิใจอะค่ะภูมิใจที่มีคนเห็นความสำคัญของชาวบ้านธรรมดาค่ะขอบคุณ